สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาคลาสเกมกันอีกแล้วนะครับไม่ใช่เล่นเกมให้ดูกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งก็จะเป็นเกมเดิมนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอเคเรามาครับเกมผมจะหายไปนิดนึงเพราะการอัปเดตของเจ้าเนี่ยมันทำให้ผมต้องลบเกมอื่นเพราะว่ามันบอกว่ามันไม่มีพื้นที่พอที่จะอัปเดตนะครับผมอุงดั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 งดุงดิงดังดังดาโอเคมาครับเข้าแล้วมาเลยดึงดึงดึงโดงแดงดองโดงสิงนางงองเดงสิงมาครับผมเรามาเริ่มกันเลยเพื่อนโหลดแมปด้วยมาครับมาเริ่มกันเลยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับฮอฟฟูต่อตาเฮ้ยว่าอันนี้ชนะแน่นอนจริงๆว่าเรือลำเก่าเนี่ยมันเรือลำเก่าไม่ใช่ลำเก่าเลย
Transfer target package Alpha Bravo 22. Half ahead. Take course 160. Half speed ahead. เรียบร้อยไอ้ว้าวโอเคอย่ามาเลยนี่คือคาซีนเฮ้ยมาถ้าไม่เชื่อดูเลยมา Deny enemy advantage of access to electromagnetic spectrum.การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดพายุผมชอบด่านพายุที่สุดเลยมันเป็นด่านที่สามารถทำลายตึกได้ด้วยHelicopter ready for orders. Right turn, take course 120. Deny enemy advantage of access to electromagnetic spectrum. The missile is away. Torpedoes in the water. Helicopters are ready. Contact surface targets detected. Arms ready to fire. Guns we're reporting. Vector 520. Ready to fire. We are flooding the low water line. Missile 7-1 reporting. Missile away. Take course
แบบพิกเซลใช่ไหมครับแต่ภาพจริงๆนี่สวยมากเลยไม่คิดอยู่แหละมันไม่มีทางรอดอ่ะมันจะไปรอดได้ยังไงอ่ะขนาดนั้นอ่ะพ่ายแพ้ฮะผมไม่ได้ฆ่าลำไหนเลยผมไม่ได้ทำอะไรเลยลำไหนเลยอะมาพร้อมแล้ว Helicopter ready for orders. Fighter squadron here. ไม่มีเวลาแล้วค่ะขึ้นบนไม่ได้ผมว่าไม่เหมือนลำอื่นมันมีแค่ลำเดียวLaunch position. Launch detection. Radar reports 10 seconds to impact. Fire alarm. Air target, sir. Approaching fast. We've intercepted enemy missile. Torpedoes in the water. Air target on the radar. Approaching at moderate speed. Captain. Detecting auxiliary noises overhead. Resupply. Jamming system green. Nobody ready. Launch reporting. Attack from enemy warships. Fighters are fully ready. Enemy contact on the radar. Enemy missile has been destroyed. บ้า Resupply. Ready for action. Radar
10 seconds. Left forward. จบสักทีหนูขอโทษให้เริ่มลำดับ2ที่ได้แพ้ทุกทีเลย เดี๋ยวเราพอกันแค่นี้ก่อนนะครับผม แล้วคลิปหน้าค่อยเจอกันครับ สวัสดีครับ